วันนี้ป้าป้อมได้กุ้งตัวอวบๆสวยๆมาทำให้นึกถึงเมนูหนึ่งที่เวลาใครไปภัตตาคารจีนจะต้องสั่งกันทั้งนั้นและมักจะคิดกันว่าทำเองที่บ้านหรือที่คอนโดไม่ได้จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวค่ะครัวชั้นสูงวันนี้เราจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเวลาเราไปสั่งกุ้งอบวุ้นเส้นที่ภัตตาคารจีนเรามักจะคิดว่าโอ้โหมันคงยุ่งยากเรามาทำเองคงไม่ได้เพราะเขาเสิร์ฟมาในหม้อดินบ้างจานชามหรูหราบ้างมันดูดีนะคะแต่จริงๆแล้วมันทำได้ง่ายๆด้วยหม้อเพียงใบเดียวในคอนโดของเราค่ะมาดูเลยนะคะเครื่องปรุงก็มีไม่มากกุ้งอบวุ้นเส้นก็ต้องมีกุ้งและวุ้นเส้นเป็นหลักเราจะมาไล่กันไปทีละอย่างเลยนะคะสิ่งที่ต้องใช้เวลาอย่างแรกก็คือวุ้นเส้นนั่นก็คือวุ้นเส้นเรามาในแบบแห้งเราจะต้องแช่น้ำก่อนค่ะแช่น้ำทิ้งให้เขานิ่มจากนั้นเราก็มาดูกุ้งค่ะกุ้งของเราที่ได้มาง่ายมากป้าป้อมจะตัดหนวดยาวๆทิ้งไปก่อนถ้าใครขี้รำคาญตัดขาทิ้งไปด้วยได้เลยค่ะกุ้งที่จะใช้นะคะจะเป็นกุ้งลายเสือแบบนี้ก็ได้จะเป็นกุ้งขาวที่เป็นกุ้งทะเลกุ้งชีแฮแชบวยกุ้งกุลาดำได้ทั้งนั้นค่ะแล้วแต่งบประมาณและความชอบของแต่ละคนแต่ไม่ว่าจะเป็นกุ้งอะไรนะคะเอามาตัดหนวดยาวๆเอาแข้งขาที่เกะกะทิ้งซะก่อนแต่เราจะไม่ปอกเปลือกค่ะเพราะเปลือกกุ้งเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเก็บความชุ่มชื้นของเนื้อกุ้งเมื่อโดนความร้อนและอีกอย่างหนึ่งเปลือกกุ้งเนี่ยนะคะเวลาโดนไฟเขามีความหอมเฉพาะตัวค่ะจะทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นเรามีกลิ่นน่ารับประทานมากขึ้นนะคะจากนั้นนะคะป้าป้อมจะใช้มันหมูแข็งค่ะมันหมูแข็งเนี่ยนะคะเป็นตัวให้ไขมันในจานนี้คือเวลาเราทำแล้วเนี่ยแทนที่เราจะผัดกับน้ำมันพืชไม่เอาค่ะไม่หอมเราใช้มันหมูแข็งแทนบางครั้งนะคะอยู่ในคอนโดให้ง่ายใช้เบคอนยังได้เลยค่ะเพราะเบคอนในส่วนที่มีมันเยอะๆเนี่ยมาเจียวก็ได้ไขมันออกมาแต่ต้องเตือนก่อนนะคะถ้าใช้เบคอนจะมีกลิ่นรมควันผสมมาด้วยค่ะไม่ได้กลิ่นมันหมูล้วนๆแบบมันหมูแข็งนะคะหั่นมันหมูแข็งให้เป็นชิ้นเล็กลงเพราะเดี๋ยวเราจะเจียวเอาน้ำมันมันออกมาใช้ค่ะคราวนี้มาถึงผักและเครื่องเทศที่เราจะใช้นะคะอย่างแรกเลยสิ่งที่หอมเสมอก็คือขิงค่ะและมักจะอยู่ในอาหารจีนโดยทั่วๆไปใครที่ไม่ถนัดปอกด้วยมือเปล่าๆนะคะป้าป้อมแนะนำให้ใช้เขียงค่ะเพราะว่าขิงเนี่ยค่อนข้างจะแข็งคนที่ใช้มีดไม่ถนัดเนี่ยอาจจะพลาดไปบาดมือได้แต่ขอย้ำนะคะขิงที่เราจะใช้ในกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยเป็นขิงแก่ค่ะปอกเปลือกขิงแล้วก็เอาไปล้างนะคะป้าป้อมนำมาหั่นให้ค่อนข้างหนาหน่อยค่ะและทุบเบาๆให้ขิงแตกจากขิงนะคะก็เป็นต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆรากผักชีค่ะถ้ารากเล็กๆก็สัก 2-3 รากใหญ่ขนาดนี้ป้าป้อมใช้รากเดียวก็พอค่ะแต่ถ้ารากเล็กขนาดนี้นะคะเราจะใช้ประมาณ 2-3 รากค่ะรากผักชีเมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาบุบตบด้วยมีดอิโต้
ให้รากผักชีพอแตกค่ะส่วนเครื่องเทศที่ป้าป้อมจะใช้ก็คือพริกหอมของจีนหรือที่คนจีนเรียกว่าชงเจียค่ะเม็ดจะเป็นแบบนี้อย่าสับสนกับลูกผักชีหรือพริกไทยเม็ดนะคะนี่ค่ะลักษณะของชงเจียหรือพริกหอมจีนเป็นแบบนี้ค่ะพร้อมแล้วเราจะมาให้รสชาติแก่กุ้งอบวุ้นเส้นของเราค่ะเริ่มเลยนะคะป้าป้อมผสมน้ำมันหอยต่อไปซอสปรุงรสวันนี้ป้าป้อมอยากได้รสหอมๆเบาๆป้าป้อมก็เลยเลือกซอสปรุงรสลุงหนวดฝาส้มนะคะซีอิ๊วขาวอีกหน่อยค่ะส่วนตัวที่ให้สีสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็คือซีอิ๊วดำค่ะแล้วเช่นเคยนะคะป้าป้อมมักจะตัดรสความเค็มด้วยน้ำตาลทรายเสมอค่ะพริกไทยป่นกลิ่นที่จะให้ความเป็นจีนของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเหล้าจีนค่ะป้าป้อมเติมน้ำลงไปด้วยเพื่อช่วยในการสุกของวุ้นเส้นของเรานะคะป้าป้อมทำอาหารมาหลายปีเวลาป้าป้อมทำแบบนี้ป้าป้อมสามารถกะเอาได้แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจในตัวเองป้าป้อมแนะนำให้เข้าไปดูสูตรเต็มในเพจของครัวชั้นสูงค่ะเราจะลงไว้อย่างละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะแค่นี้เองเป็นอันว่าเสร็จแล้วป้าป้อมแถมให้นิดหนึ่งถ้าใครชอบกลิ่นนมสดสามารถเติมลงไปได้เล็กน้อยค่ะแต่ป้าป้อมว่ากุ้งก็หอมแล้วซอสต่างๆก็หอมแล้วป้าป้อมไม่ใส่นมสดไปให้เสียอารมณ์หรอกค่ะหม้อที่ใช้ก็ใช้หม้อที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะจะเป็นหม้อเคลือบหรือไม่เคลือบไม่ต้องห่วงค่ะมันจะติดก้นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่มันหมูของเราจะช่วยให้มีน้ำมันที่ข้างก้นค่ะเราจะลงมือทำแล้ววุ้นเส้นเราก็ดิ้มได้ที่พอดีค่ะเทน้ำที่แช่ออกทิ้งและป้าป้อมแนะนำให้ตัดวุ้นเส้นให้สั้นลงก่อนค่ะเวลารับประทานจะได้สะดวกขึ้นหม้อของเราร้อนแล้วป้าป้อมจะใส่อย่างแรกเลยมันหมูแข็งค่ะมันหมูแข็งเนี่ยนะป้าป้อมว่ามีบางคนชอบมากกว่ากุ้งอีกค่ะพอกัดเจอมันหมูว้ายมันหมูแต่เคี้ยวจนหมดชิ้นทุกคนเลยค่ะพอมันหมูเริ่มคายน้ำมันนะคะป้าป้อมก็จะใส่ขิงลงไปค่ะขิงที่เราทุบไว้มันจะช่วยให้น้ำมันหมูเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาจากนั้นรากผักชีที่ทุบและต้นหอมบางส่วนและเราเตรียมไว้ใช่ไหมคะพริกหอมจีนใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะป้าป้อมนะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยค่ะนอกจากหอมมันหมูแล้วส่วนผสมของขิงรากผักชีต้นหอมและพริกหอมเนี่ยมันทำให้น้ำมันหอมมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเราใช้ที่ไฟกลางก็พอค่ะไม่ต้องแรงมากให้มันหมูค่อยๆคายน้ำมันออกมาเมื่อมันหมูคายน้ำมันตามที่ต้องการแล้วนะคะป้าป้อมจะเรียงกุ้งลงไปเลยค่ะนี่แหละค่ะที่ป้าป้อมบอกว่าทำที่บ้านมันดีอย่างนี้นี่เองอยากกินกุ้งมากกุ้งน้อยเราก็ใส่ได้ตามใจค่ะหลังจากนั้นป้าป้อมก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะเครื่องปรุงรสของเราคือน้ำซอสปิดฝาเลยค่ะนี่ไงคะกุ้งอบวุ้นเส้นอบอยู่ในหม้อนี่เองสักแค่ 2-3 นาทีนะคะเราก็มาเปิดดูสำหรับน้ำซอสตัวนี้นะคะถ้าคิดว่าน้อยไปเพิ่มได้ตามใจชอบหรือใครอยากจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะซอสตัวนี้นะคะถ้าเราใช้ไม่หมดเก็บใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้เลยค่ะอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นเมื่อไหร่เอาออกมาทำได้เลย
ง่ายที่สุดใช่ไหมคะอย่างที่ป้าป้อมบอกแล้วนะคะเราเปิดดูทุก 2-3 นาทีถ้าแห้งไปเติมน้ำก็ได้ไม่มีตายตัวค่ะอยู่ที่เราชอบแบบไหนอย่างไรข้อควรระวังนะคะในการเปิดดูเนี่ยเราต้องดูว่ากุ้งสุกพอดีหรือยังกุ้งเนี่ยถ้าสุกเกินไปหรือที่เขาเรียกว่าโอเวอร์คุกเนี่ยเนื้อกุ้งจะแข็งกุ้งที่แต่ละคนแต่ละบ้านซื้อมาขนาดตัวไม่เท่ากันค่ะบางคนชอบกุ้งตัวใหญ่เบ้อๆบางคนชอบกุ้งตัวเล็กนิดเดียวซึ่งจะใช้เวลามากน้อยต่างกันค่ะป้าป้อมคิดว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่ป้าป้อมเปิดดูเป็นครั้งสุดท้ายค่ะโอ้ดูแล้วสวยงามมากเลยทั้งกุ้งทั้งวุ้นเส้นน่าจะสุกพอดีแล้วเห็นไหมคะมันหอมมากเลยป้าป้อมว่าทุกอย่างได้ที่แล้วต้นหอมส่วนที่เหลือโปรยไปด้านบนพร้อมทั้งผักชีที่เราใช้รากไปเมื่อกี้นี้โปะเลยค่ะและปิดฝาปิดไฟกุ้งอบวุ้นเส้นของเราทำเองง่ายๆในคอนโดอยากกินเมื่อไหร่ทำเลยค่ะไม่ต้องง้อภัตตาคารแล้วก็จะมาถึงเวลาที่เรารอคอยเวลาชิมของเราไงคะกุ้งอบวุ้นเส้นของเราเนี่ยพร้อมจะรับประทานแล้วค่ะรับประทานเฉยๆเนี่ยป้าป้อมว่าก็อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าเราปรุงซอสไว้อย่างดีแต่ถ้าใครอยากจะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อจะเอากุ้งไปจิ้มป้าป้อมก็ไม่ว่าอะไรค่ะลางเนื้อชอบลางยานะคะแต่ตอนนี้ป้าป้อมขอเวลากินกุ้งอบวุ้นเส้นหม้อนี้ให้พุงกลางก่อนค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ